รีวิวเที่ยวทะเลนะคะ เราไปเที่ยวเรือหลวงจักรีนฤเบศรนี่ค่ะดูวิวค่ะสวยไหมสวยมากๆน้ำทะเลนี่ใสมากคนไปเที่ยวก็เยอะนะคะเต็มไปเลยครอบครัวเราก็ไปเด็กๆก็ไปสนุกกันเลยเด็กๆ